สวัสดีค่ะ I am มะลิสุภาใสสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่มะลิอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะพี่มะลิจะพาเพื่อนๆมาชมหาดกะรนนะคะทะเลที่กะรนเนี่ยนะคะค่ะมาฟังเสียงคลื่นเนาะเห็นไหมเพื่อนๆได้ยินไหมคะที่นี่ทะเลสวยแล้วก็กว้างใหญ่ยาวไปเป็นแถบเลยนะคะเพื่อนๆจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะค่ะแต่ว่าวันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเพื่อนๆค่ะจะพาเพื่อนๆไปชมเลยนะคะค่ะเพื่อนๆอันนี้ทะเลกะรนนะคะหาดกะรนค่ะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้อากาศครึ้มมากเลยค่ะบรรยากาศเย็นสบายแต่ว่าไม่มีแดดก็เลยจะเลดูแบบไม่ค่อยสว่างสวยเนาะเพื่อนๆแต่ทะเลสวยงามมากค่ะเพื่อนๆชมเอากับพี่มารีนะคะทะเลกะรนนี้เป็นทะเลที่กว้างใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็ยาวไปไกลมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วพี่มารีจะให้เพื่อนๆดูไปรอบๆเลยนะคะจะได้เห็นค่ะเห็นไหมคะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้คลื่นแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆเราชมเอาเลยนะคะมันก็ยาวออกไปถึงนู้นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะชมไปกับพี่มารีนะคะค่ะส่วนหาดทรายนะเพื่อนๆก็จะเป็นเหมือนเขากั้นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะซึ่งน้ำทะเลไม่สามารถขึ้นมาสูงได้ค่ะเหมือนกับว่าเขาขุดให้ทรายมากั้นเป็นบล็อกน้ำทะเลไว้นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเราอยากเล่นน้ำทะเลก็คือเราต้องลงไปด้านล่างประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะค่ะพี่มะลิจะถ่ายให้ดูไปรอบๆบริเวณเนาะค่ะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราชมเอาไปพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะพี่มะลิจะถ่ายให้ดูไปรอบๆบริเวณเลยนะคะเพื่อนๆที่นี่คือทะเลอันดามันนะคะค่ะสวยงามมากค่ะแต่บรรยากาศครึ้มนะคะวันนี้ค่ะท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสนะคะเพื่อนๆเราชมเอากันนะคะก็จะออกมาแบบนี้เนาะเพื่อนๆค่ะสวยงามมากค่ะโอเคนะคะค่ะทะเลที่นี่จะกว้างใหญ่ยาวไปเนาะชายฝั่งนะเพื่อนๆไม่สามารถเดินได้ไปสุดหรอกพี่มะลิเมื่อยเนาะค่ะที่นี่ก็จะมีเต็นท์มีเตียงให้เขานั่งให้ลูกค้านั่งเล่นนะคะเพื่อนๆนั่งรับลมชมวิวชมทะเลนะคะเพื่อนๆก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆชมเอากับพี่มะลินะคะค่ะเห็นไหมคะเตียงที่นี่นะคะพี่มะลิถามแล้วเขาให้เช่าชุดละ200นะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราสามารถนั่งได้แบบว่าไม่จำกัดเวลาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะถูกมากเลยค่ะเราสามารถนั่งได้แบบตามใจเราเลยค่ะสะดวกสบายเห็นไหมคะพี่มะลิจะถ่ายดูไปรอบๆบริเวณนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้เห็นไหมคะโอเคค่ะค่ะเพื่อนๆทะเลหาดกะรนนี้จะเป็นระเบียบสวยงามสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะเพื่อนๆชมเอานะคะเห็นไหมคะเก้าอี้เตียงเต็นท์นี่เขาจัดตั้งเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแถวสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะค่ะที่นี่จะสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยล่ะค่ะค่ะเพื่อนๆชมเอากับพี่มะลินะคะค่ะเตียงเต็นท์ที่เขาให้นั่งเล่นนี่นะคะก็จะยาวไกลไปนู้นสำหรับลูกค้าที่จะเช่านะคะเพื่อนๆชมเอากับพี่มะลินะคะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นหาดทรายด้านบนนะคะเพื่อนๆซึ่งน้ำทะเลไม่สามารถพัดขึ้นมาบนฝั่งได้เห็นไหมคะเพราะว่าน้ำทะเลเขาจะอยู่ด้านล่างนู่นนะคะก็จะแปลกแบบหนึ่งเนาะเพื่อนๆชมเอานะคะค่ะแล้วพี่มะลิจะถ่ายดูไปรอบๆนะคะค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะบรรยากาศอาจจะครึ้มพี่มะลิอาจจะถ่ายคลิปไม่ค่อยชัดนะคะเพื่อนๆแต่เราก็ชมไปด้วยกันนะคะเห็นไหมคะว่าที่นี่จะเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะหาดกะรนนะคะค่ะแล้วก็ทั้งใหญ่ทั้งกว้างยาวไปเนาะสุดลูกหูลูกตานะเพื่อน
เขาจะนอนพักผ่อนเนาะเพื่อนๆชมเอานะคะโอเคค่ะก็จะออกมาในรูปแบบนี้เนาะค่ะคลื่นทะเลแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะสวยงามมากค่ะพี่มะลิชอบบรรยากาศเย็นสบายดีค่ะค่ะที่เน้นๆเลยก็คือความสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ที่เขานั่งเนาะค่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะที่นี่โอเคนะคะค่ะเพื่อนๆวิวด้านบนก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะที่มะลิจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะที่นี่เป็นหาดกะรุนนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นทะเลอันดามันเหมือนกันค่ะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะวันนี้ท้องฟ้าอากาศมืดครึ้มค่ะก็บรรยากาศก็เลยไม่ค่อยสว่างสวายนะคะเพื่อนๆแต่เราก็ชมกันไปนะคะค่ะที่นี่ก็จะเป็นทะเลที่สวยงามมากเหมือนกันค่ะถ้าวันไหนมีแดดนี่จะสวยงามมากเลยค่ะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นประมาณว่าที่เขาให้สำหรับลูกค้าเช่านั่งเนาะเพื่อนๆจะเป็นหาดเนาะแล้วก็ทะเลเนาะเราชมไปพร้อมกันกับพี่มะลินะคะเพื่อนๆค่ะก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะโอเคค่ะค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราชมหาดการุณกันเรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามมากเลยค่ะแล้วก็สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบนะคะค่ะทะเลที่นี่สวยงามมากเลยค่ะแต่ว่าบรรยากาศครึ้มๆเนาะเพื่อนๆแต่เราก็ชมไปด้วยกันนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปวิดีโอในวันนี้ติดตามชมคลิปวิดีโอหน้าได้ใน I am มะลิสุภาสายได้นะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ